ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line at amyours.bkkคัมภีร์นี้จะทำให้ทุกท่านค้นพบการตื่นรู้ภายในจิตวิญญาณของตัวเองครับเราจะมาพูดถึง oneness with all life กันผมจะมีกฎเล็กๆน้อยๆระหว่างที่คุณผู้ฟังกำลังฟังคลิปนี้นะครับกฎข้อแรกหากท่านสามารถทำในสิ่งที่ผมบอกให้ทำได้โปรดจงทำครับเพราะนี่คือการค้นพบศักยภาพสูงสุดที่ซ่อนอยู่ภายในตัวท่านแต่ถ้าทำไม่ได้ค่อยกลับมาฟังซ้ำแล้วทำตามครับจิตแห่งปัจจุบันการค้นพบศักยภาพการยกระดับจิตวิญญาณหรือแม้แต่ความสุขสงบอยู่ในคลิปนี้ครับเรามาเริ่มกัน Oneness with All Life ครับเป็นหนังสือของคุณเอคาร์ท ทอเล่ครับเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ผมรู้สึกศรัทธาเลื่อมใสมากหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสได้เจอท่านนะครับคัมภีร์นี้คือคัมภีร์แห่งการตื่นรู้คัมภีร์จิตวิญญาณที่จะทำให้ท่านค้นพบความหมายของชีวิตหนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนบทสรุปของ The Power of Now และหนังสือ A New Earth มารวมกันและเป็นบทสรุปที่เรียบง่ายกระชับและทุกท่านค่อยๆเรียนรู้ไปกับหนังสือเล่มนี้ครับมันอาจจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมองต่อความหมายในชีวิตของท่านไปเลยเฟสที่1 Going Beyond Thought ผมจะมีคำหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ฟังจำครับถ้าท่านใดเคยฟัง The Power of Now จะรู้จักตัวนี้ดีปัญหาในชีวิตของเรามันทำให้เราเกิดความทุกข์ถูกต้องไหมครับทุกท่านแล้วจะเป็นอย่างไรครับถ้าผมบอกว่าจริงๆแล้วความทุกข์ทั้งหมดที่เราเคยเจอตั้งแต่เกิดมาจนถึงวินาทีนี้มันไม่ได้ขึ้นตรงกับสถานการณ์ภายนอกเลยครับมันขึ้นอยู่กับความคิดครับ thought ผมขอให้คุณผู้ฟังจำคำว่าตัวคิดนะครับผมชอบคำนี้ดีน่ารักดีครับคนไทยเขาได้นำมาแปลคำว่าตัวคิดตัวนี้ครับหากท่านเข้าใจสิ่งนี้ท่านจะอยู่กับสิ่งนี้เป็นเพราะความทุกข์ส่วนใหญ่ก่อให้เกิดความวิตกกังวลความวิตกกังวลมีจุดเริ่มต้นมาจากตัวคิดทั้งหมดเลยและเมื่อมันไปผสมกับอีกสิ่งหนึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชอบยึดติดชอบที่จะหาอะไรมา identify หรือระบุตัวตนเสมอสิ่งนั้นมีชื่อว่าอีโก้หรืออัตตาครับเดี๋ยวตัวนี้ค่อยว่ากันเรามาว่ากันที่ตัวคิดก่อนครับหนทางสู่การตื่นรู้ก็คือจงอยู่กับตัวคิดด้วยการเป็นพยานรู้เห็นครับในผมเชื่อว่าแทบทุกศาสนาเลยจะให้เราจัดการกับความคิดในรูปแบบที่ว่าจงเฝ้าดูมันแต่อย่าไปเป็นตัวคิดเสียเองผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเองก็มีความเชื่อหลากหลายรูปแบบบางท่านเชื่อสิ่งนั้นบางท่านเชื่อจักรวาลบางท่านเชื่อในศาสดาหรือศาสนาความแตกต่างนี้คือความสวยงามครับและไม่ว่าท่านจะเชื่อในสิ่งใดตัวผมเองน้อมรับและเคารพความเชื่อของทุกท่านเสมอครับเพราะความแตกต่างนี่แหละครับทำให้โลกของเราสวยงามและมีเอกลักษณ์ตัวคิดที่เราจะมาจัดการก็คืออย่างที่ผมบอกครับสมมุติคุณผู้ฟังครับหลับตาครับลองหลับตาคิดถึงปัญหาที่มันผุดขึ้นมาอะไรก็ได้ครับปัญหาแรกที่มันผุดขึ้นมาในหัวเลยแล้วผมขอให้คุณผู้ฟังดูออโต้ทอท
หรือความคิดอัตโนมัติที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่ท่านหมกมุ่นอยู่กับปัญหานั้นมันอาจจะเป็นความคิดลบมันอาจจะเป็นภาพปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วท่านก็รู้สึกว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกโกรธอยู่ดีๆก็รู้สึกอิจฉารู้สึกหยิ่งดูมันไว้ครับและถ้าท่านสังเกตบ่อยๆสังเกตตัวคิดอารมณ์โกรธอารมณ์อิจฉาอารมณ์โลภอารมณ์เกลียดจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆดังนั้นวิธีจัดการกับตัวคิดที่ดีที่สุดคือการเป็นพยานรู้เห็นเมื่อเราเป็นพยานรู้เห็นก็เปรียบเสมือนเราเป็นบุคคลที่สองเราไม่ใช่ตัวคิดเสียเองและเมื่อเราไม่ใช่ตัวคิดเสียเองตัวคิดก็ไม่สามารถทำให้เราวิตกกังวลได้การที่เราจะเป็นพยานรู้เห็นเหตุการณ์ตัวคิดนั้นก็คืออยู่กับจิตปัจจุบันทุกท่านลืมตาได้ครับเกือบลืมบอกดังนั้นนี่คือข้อแรกครับคำว่า going beyond thought ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องอยู่เหนือตัวคิดของเราให้ได้ครับเพราะหลายครั้งที่เราปล่อยให้ความคิดผุดขึ้นมาแล้วเราก็ไปยึดโยงแล้วเราก็เป็นความคิดลบนั้นเสียเองแล้วเราก็ไม่มีความสุขความจริงก็คือหากคุณผู้ฟังสังเกตดีๆในแต่ละวันนะครับความคิดส่วนใหญ่ที่มันผุดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจมักจะเป็นความคิดด้านลบครับรู้สึกเสียดายกับอดีตที่ผ่านไปแล้วอยากจะกลับไปแก้ไขบางสิ่งบางอย่างหรือถ้าหนักหน่อยก็กังวลวิตกกับอนาคตแม้มันจะยังมาไม่ถึงแต่สิ่งนั้นมันจะต้องเกิดแน่เลยทำอย่างไรดีรู้สึกวิตกกังวลจังถึงแม้เราจะยังไม่เห็นภาพอนาคตนั้นเลยก็ตามสาเหตุจริงๆก็คือมันก็เป็นเพราะรหัสพันธุกรรมของการเป็นมนุษย์นั่นเองมนุษย์ที่อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้มักจะเป็นคนที่หวาดระแวงภัยธรรมชาติรอบตัวแต่เผอิญครับทุกวันนี้เราไม่ได้เจอภัยธรรมชาตินั้นแล้วแต่ความหวาดระแวงหรือ worry detector ตัวจับอันตรายเหล่านั้นมันยังติดตัวเรามาด้วยมันจะกลายเป็นปัญหาแทนครับเพราะส่วนใหญ่สิ่งที่เรากลัวในทุกวันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็หายไปเลยยกตัวอย่างครับผมอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรค์เป็นโฮโมเซเปียนยุคแรกเริ่มผมกลัวเสือถ้าเสือโผล่มาผมก็กลัวถ้าเสือไปผมก็หายกลัวความกลัวมันก็จะมีระยะเวลาไม่นานแต่ทุกวันนี้ครับปัญหาทางการเงินปัญหาทางการงานปัญหาทางเศรษฐกิจมันไม่ได้เกิดขึ้นมาตรงหน้าเราทันทีแต่เรากังวลแล้วกว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดหรือมันจะหายไปเวลามันก็นานมากความกังวลครับปริมาณหรือระยะเวลาของมันก็นานมากขึ้นสิ่งนี้ทำให้มนุษย์อยู่ในสภาวะ fight or flight ครับ fight or flight ก็คือความเป็นอยู่ในสภาวะสู้หรือหนีความเครียดนั่นเองความเครียดนี่แหละครับทำให้พลังงานในตัวเรามันลดลงและเมื่อพลังงานลดลงพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันเมื่อพลังงานของเราตกไปอยู่ในสภาวะมืดเราก็จะไปดึงดูดสิ่งมืดๆมานั่นเองครับทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยดังนั้นครับเฝ้าดูตัวคิดครับเราอาจไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆไปดับ worry detector ได้ทั้งหมดซึ่งมันยังมีประโยชน์อยู่นะครับแต่การที่เรายังสามารถดำรงสภาวะความสุขสงบได้แม้จะลายล้อมไปด้วยความคิดด้านลบนั่นแหละครับ going beyond thought การเอาชนะตัวคิดนั่นเองกับส่วนต่อไปครับคุณผู้ฟังเข้าใจแล้วนะครับว่ายิ่งยึดติดกับตัวคิดมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งทุกข์ทีนี้แล้วถ้าเปลี่ยนตัวคิดเป็นการปรารถนาแทนล่ะสิ่งนี้มีความเป็นมาที่ลึกซึ้งมากมันจะออกแนวปรัชญาผมขอให้คุณผู้ฟังค่อยๆคิดตามนะครับผมจะอ่านให้ฟังระวังการคิดปรารถนาความสุขเพราะอะไรเพราะนั่นคือหนทางที่จะทำให้ท่านยึดติดกับตัวคิดได้เร็วที่สุดยิ่งเราต้องการสิ่งใดและเราไปยึดติดสิ่งนั้นเราจะต้องได้สิ่งนั้นถ้าเราไม่ได้สิ่งนี้เราจะไม่บอกว่าตัวเองประสบความสำเร็จถ้าเราไม่ได้สิ่งนั้นมาเราจะไม่ยอมมีความสุขนั่นแหละครับทุกข์เลยและที่สำคัญคือเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าถ้าเราได้สิ่งนั้นมาแล้วเราจะมีความสุขจริงๆและความจริงก็คือเมื่อเราได้สิ่งนั้นมาเราก็จะรู้สึกเฉยเมยโดยไม่รู้ตัวคุณผู้ฟังลองมองของรอบๆตัวเองก็ได้ครับมันจะมีหลายสิ่งมากที่ครั้งหนึ่งเรารู้สึกอยากได้มันมาเหลือเกินแต่พอได้มันมาแล้วแค่นี้เองเหรอความคิดมันจะผุดขึ้นมาเมื่อถึงจุดหนึ่งครับสุดท้ายแล้วมีแค่นี้เองเหรอ
นี่คือเหตุผลครับว่าระวังการยึดติดกับความปรารถนาการยึดติดกับแพชชั่นการยึดติดกับผลลัพธ์ในชีวิตเพราะท่านจะทุกข์ทันทีและเมื่อท่านทุกข์พลังงานก็จะลดลงเมื่อพลังงานลดลงพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันถูกต้องไหมครับมีความปรารถนามีได้ครับแต่รูปแบบการตั้งเป้าหมายมันจะเป็นแบบนี้ครับที่มันจะทำให้ท่านมีความสุขคุณผู้ฟังมีเป้าหมายพอตั้งเสร็จปล่อยครับปล่อยไปเลย trust the universe ครับเชื่อในจักรวาลใช่ครับผมพูดในสิ่งที่มันเป็นนามธรรมมากเลยแต่ผมไม่รู้จะอธิบายอะไรให้มันชัดเจนไปกว่านี้เมื่อท่านมีเป้าหมายท่านเชื่อเลยว่าสักวันหนึ่งมันจะได้มาและระหว่างทางนั้นอย่าได้ไปยึดติดครับเปรียบเสมือนคุณผู้ฟังตั้งธงไว้ที่ยอดเขาแห่งหนึ่งแต่ระหว่างทางที่ปีนอย่าได้มองธงครับมองทางที่จะไปครับมองความสวยงามระหว่างทางมองว่าการจับหินก้อนนี้จับแน่นแล้วหรือยังการปีนป่ายแต่ละครั้งปีนเต็มที่แล้วหรือยังนั่นแหละครับคือการอยู่กับปัจจุบันท่านไม่สามารถยึดติดกับปัจจุบันได้ครับเพราะปัจจุบันมาแล้วก็จะไปเหมือนบันไดเลื่อนจง enjoy the journey นั่นเองเห็นไหมครับมันมีความเป็นปรัชญามากเลยทีนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังได้ทบทวนครับคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าทุกท่านมีเป้าหมายมีความฝันมีสิ่งที่อยากจะทำมีสิ่งที่กำลังจินตนาการไว้มีบ้างหรือเปล่าที่เราเผลอรู้สึกว่าเราจะเคี่ยนตีตัวเองจนกว่าจะได้สิ่งนั้นมาเราจะไม่ยอมให้ตัวเองได้อยู่กับความสบายหรือความสุขจนกว่าจะสำเร็จในสิ่งนี้มีบ้างไหมครับถ้ามีไม่เป็นไรครับก็แค่เปลี่ยนมามองการปีนป่ายยอดเขาระหว่างทางแทนแล้วท่านจะมีความสุขตั้งแต่วินาทีนี้เลยแม้ท่านจะยังไปไม่ถึงยอดเขาแต่ท่านได้ความสุขมาก่อนแล้วและความสุขเป็นพลังงานชั้นสูงพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันครับเอาละครับทีนี้ผมจะมีเวิร์กช็อปบางอย่างให้คุณผู้ฟังทำผมจะให้ทุกท่านดูออโต้ซอทหรือความคิดอัตโนมัติของตัวเองมองไปรอบๆตัวครับหยิบสิ่งของอะไรมาก็ได้1อย่างเดียวเลยครับแล้วหยิบมาหรือยังครับเมื่อหยิบมาแล้วนะครับจ้องมองสิ่งของนั้นดูครับแล้วไม่ต้องตัดสินอะไรทั้งสิ้นอาจจะเป็นหนังสือนาฬิกาโทรศัพท์อะไรก็ได้ครับอย่าถ่ายโทรศัพท์นะครับจ้องมองดูมันเฉยๆครับแล้วลองเพ่งพินิจพิเคราะห์ดูสิว่าระหว่างนั้นเกิดออโต้ทอทอะไรบ้างบางท่านอาจจะรู้สึกว่าอยู่ดีๆก็เหมือนได้อยู่กับปัจจุบันและมีความสุขเพียงแค่นั่งจ้องดูของชิ้นหนึ่งที่ใช้มาตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยพินิจพิเคราะห์มันเลยบางท่านก็อาจรู้สึกว่าโอ้โหความคิดพุ่งพล่านเต็มหัวไปหมดเลยแค่ของชิ้นเดียวเองอะไรกันเนี่ยดูตัวคิดนั้นไว้ครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าการสังเกตครับเอาละครับวางของได้เลยหากคุณผู้ฟังรู้สึกวิตกกังวลรู้สึกจดจ่ออะไรไม่ได้ลองหยิบของสักชิ้นแล้วก็มาจ้องแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรครับสิ่งนี้ผมมีโอกาสได้ผมจำวรรณกรรมเรื่อง3ก๊กได้นะครับแล้วในซีรีส์1โจโฉเวลาคิดอะไรไม่ออกจะชอบหยิบของมาดูผมเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วโจโฉไม่ได้ต้องการคิดหรือไม่ได้ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงอะไรเขาแค่ต้องการอยู่เฉยๆแล้วก็หาอะไรจดจ่อและแม่ทัพหลายคนก็ทำแบบนี้นี่คือทริคครับในการ going beyond thought นี่คือเฟสแรกครับคุณผู้ฟังส่วนหนึ่งมาจากหนังสือ A New Earth กับอีกส่วนหนึ่งมาจากหนังสือ The Power of Now ที่คุณ Eckhart Tolle เขียนเรามาดูส่วนที่2 The Power of Present Moment พลังแห่งจิตปัจจุบันครับในเฟสนี้ผมจะทำทุกท่านให้อยู่กับปัจจุบันจริงๆขอให้ทำตามผมนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าความสุขจริงๆแล้วไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยมันเปรียบเสมือนแครอทที่อยู่ในปากของเราสิ่งที่เราต้องทำมีแค่กลืนครับแต่ส่วนใหญ่เราคิดว่าเราจะต้องวิ่งไล่เจ้าแครอทนั้นและยิ่งวิ่งเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่เจอแต่ถ้าท่านรู้ถึงพลังนี้ท่านจะเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไปได้เลยข้อที่1ครับอีโก้คือศัตรูทำไมอยู่ดีๆเราถึงมาพูดเรื่องอีโก้กันหากยังจำหนังสือ The Power of Now ได้ครับคำว่าอีโก้เราจะมาไขความลับของสิ่งนี้กันก่อนถ้าท่านเข้าใจท่านจะ going beyond life ครับ
ด้วยพลังนี้ท่านจะควบคุมโลกได้ทั้งใบอีโก้ครับหรืออัตตาท่านจะเรียกว่าอะไรก็ได้แต่ผมขอเรียกอีโก้นะครับเรียกง่ายดีอีโก้ครับเปรียบเสมือนสิ่งหนึ่งที่ชอบหาอะไรมายึดติดอะไรที่มันทำให้มันยึดติดได้มันจะชอบมากยึดติดกับสถานะยึดติดกับตัวตนยึดติดกับความสำเร็จยึดติดกับเสื้อผ้ายึดติดกับสิ่งของยึดติดกับอดีตและยึดติดกับอนาคตอีโก้จะชอบอะไรแบบนี้บ้างทำไมเราถึงกังวลกับอดีตเพราะอีโก้รู้สึกว่ามันมีอะไรให้ยึดติดทำไมเราถึงกังวลกับอนาคตเพราะอีโก้จะรู้สึกว่าอยากได้ความแน่นอนอยากรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหาอะไรให้มันยึดติดหน่อยอีโก้จะชอบอะไรแบบนี้ครับคำถามก็คือแล้วทำไมไม่มีปัจจุบันล่ะเพราะอีโก้กลัวปัจจุบันครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับอีโก้หรือตัวของเราไม่สามารถยึดติดกับปัจจุบันได้เพราะมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปปัจจุบันจึงเป็นศัตรูของอีโก้และครับความขัดแย้งความรู้สึกแย่ความรู้สึกโกรธความรู้สึกอิจฉาความรู้สึกหยิ่งทะนงเกิดขึ้นจากการที่เจ้าอีโก้ของเราไปยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างสมมตินะครับคุณผู้ฟังผมยึดติดกับสถานะตำแหน่งหน้าที่การงานสิ่งนี้เมื่อผมเอาอีโก้มายึดติดผมจะรู้สึกว่าผมอยู่เหนือกว่าคนอื่นผมจะออกคำสั่งในเชิงของการสั่งการแต่ไม่ได้สั่งด้วยความเห็นอกเห็นใจหรือร้องขอแต่ถ้าผมเอาชนะอีโก้ได้ผมจะรู้สึกว่าทุกคนเท่าเทียมกันเราไม่มีสิทธิไปบังคับควบคุมใครเราต้องร้องขอหากเราต้องการสิ่งใดนี่คือการไม่ยึดติดครับความแตกต่างเริ่มเกิดการเอาชนะอีโก้ไม่ง่ายเลยครับต้องฝึกแล้วใช้เวลาฝึกนานมากดังนั้นครับการอยู่กับปัจจุบันคือวิธีแรกที่ท่านจะเอาชนะเจ้าอีโก้ได้แต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือผมจำได้ว่าผมเคยบอกด้วยปากตัวเองครับว่าการมีอีโก้นิดหน่อยหรือมีอีโก้เป็นสิ่งที่ดีเพราะจะทำให้เรามั่นใจในวันนี้ผมขอถอนคำพูดครับอีโก้เปรียบเสมือนคู่แข่งหรือศัตรูที่ชีวิตนี้เราจะแพ้ไม่ได้เราไม่จำเป็นจะต้องใช้อีโก้ในการดำเนินชีวิตกับทุกท่านนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าการค้นพบนี้เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับตัวผมในอดีตและผมเชื่อว่ามันขัดแย้งกับความคิดของท่านผู้ฟังหลายๆท่านเช่นกันทำไมอีโก้จึงอันตรายอีโก้ก่อให้เกิดการยึดถือในตัวเองการยึดถือในตัวเองก่อให้เกิดความขัดแย้งความขัดแย้งเล็กๆก่อให้เกิดความไม่ลงรอยความไม่ลงรอยก่อให้เกิดการไม่สื่อสารการไม่สื่อสารก่อให้เกิดการเข้าใจผิดมากขึ้นเรื่อยๆความเข้าใจผิดที่มากขึ้นเรื่อยๆก่อให้เกิดความไม่เห็นอกเห็นใจกันความไม่เห็นอกเห็นใจที่มากขึ้นเรื่อยๆก่อให้เกิดสงครามจุดเริ่มต้นมาจากอีโก้ครับทุกท่านอยากเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ท่านไม่จำเป็นต้องใช้อีโก้ครับท่านใช้ปณิธานท่านตั้งเป้าหมายและก็ปล่อยวางสนใจระหว่างทางปัจจุบันอีโก้ยึดติดไม่ได้ทีนี้แหละครับคุณผู้ฟังเรากำลังยึดติดกับบางสิ่งอยู่หรือเปล่าสิ่งของหน้าที่การงานรูปลักษณ์ภายนอกการดูแลรูปลักษณ์ภายนอกเป็นการให้เกียรติตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ถ้าเราเผลอไปคิดว่าจะต้องมีหุ่นแบบนี้เท่านั้นถึงจะยอมมีความสุขถึงจะยอมเอนจอยกับชีวิตนั่นแหละครับอีโก้ไปยึดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับยากกว่าที่คิดแต่ต้องฝึกเพราะถ้าชีวิตมันง่ายมันก็คงจะน่าเบื่อถูกต้องไหมครับทีนี้ครับเรามาดูตัวต่อไปในยามที่คุณผู้ฟังกลัวเครียดหรือจะต้องเจอสภาวะด้านลบภารกิจแรกเลยก็คือจงเชื่อมกับจิตเดิมแท้อันเป็นบ่อกเกิดแห่งความสงบส่วนเรื่องที่เหลือสำคัญน้อยกว่านั้นครับย้ำอีกครั้งนะครับเมื่อใดก็ตามที่คุณผู้ฟังเครียดโกรธกลัวหรือเจอสภาวะด้านลบภารกิจแรกก็คือการกลับไปเชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้หรือจิตวิญญาณก็ได้ครับความจริงแล้วก็คือมนุษย์นะครับไม่ได้ต้องการความสุขศาสดาทั้งหลายท่านก็บอกเองว่าเราควรดับทุกข์แต่ไม่ควรไปแสวงสุขเพราะจริงๆแล้วเราต้องการความสงบหากเราแสวงสุขเราก็จะเจอทุกข์มันจะกลายเป็นเหรียญสองด้านแต่ถ้าเราอยู่กับความสงบเราจะไม่ถูกกระทบกระทั่งจากด้านใดด้านหนึ่งเราจะเป็นลูกตุ้มที่อยู่ตรงกลางครับไม่ได้เอ็นไปทางไหนสุดเพราะถ้าเราเอ็นไปทางไหนสุดเมื่อมันตกลงมามันก็จะไปอีกฝั่งสุดเช่นกัน
เป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งมากครับทีนี้ผมจะขอ disclaimer ส่วนหนึ่งด้วยความที่เป็นปรัชญาครับสุดท้ายแล้วคนที่รู้ความจริงสูงสุดในชีวิตคนที่รู้ว่าปรัชญาไหนคือปรัชญาที่ดีที่สุดในชีวิตหรือในโลกนี้ไม่ใช่ครูท่านใดไม่ใช่ผมไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ศาสดาองค์ใดแต่เป็นตัวท่านเองครับมีแค่ตัวท่านเท่านั้นที่รู้ว่าจะเลือกวิถีทางเดินชีวิตใดที่เหมาะสมกับนิยามความสำเร็จของท่านมากที่สุดดังนั้นครับคลิปนี้จงคุยกับตัวเองให้มากที่สุดครับจงเชื่อตัวเองมากกว่าเชื่อคนที่กำลังพูดอยู่เพราะคนที่ท่านกำลังคุยด้วยนั้นคือคนที่รู้ความจริงสูงสุดครับเรามากันที่ข้อต่อไปกันคุณผู้ฟังคิดว่าเหตุอะไรกันเราถึงเครียดเราถึงกลัวเราถึงเหนื่อยล้ากับชีวิตสาเหตุเดียวครับมันเป็นเพราะเราหลุดออกจากการอยู่กับปัจจุบันคุณผู้ฟังลองอยู่กับปัจจุบันดูนะครับหลับตาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ฟังได้อยู่กับปัจจุบันจริงๆเสียงที่ท่านกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นโทนเสียงแบบไหนเสียงทุ้มหรือเสียงสูงพูดเร็วหรือพูดช้าเสียงที่ถูกพ่นออกมานั้นมีเสียงลมหายใจเคลือบอยู่ด้วยหรือไม่อากาศที่ท่านกำลังหายใจอยู่ในตอนนี้ลึกหรือตื้นร้อนหรือเย็นอากาศที่วนอยู่รอบๆตัวท่านในตอนนี้อุ่นร้อนหรือเย็นความคิดอัตโนมัติที่ผุดขึ้นมาระหว่างที่ท่านกำลังหลับตาอยู่นี้เป็นความคิดอย่างไรท่านกำลังเป็นพยานรู้เห็นในความคิดนั้นมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆหายไปใช่หรือไม่ลืมตาได้ครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้ทุกท่านได้อยู่กับปัจจุบันผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านได้ฝึกท่านจะค้นพบความจริงบางอย่างซึ่งบางครั้งเราก็ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้พอเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันความกลัวความเครียดความเหนื่อยล้าหายไปหมดเลยถูกต้องไหมครับดังนั้นครับความรู้สึกโกรธเกลียดกลัวหรือสภาวะด้านมืดทั้งหลายเกิดขึ้นเมื่อเราไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่ใช่ปัจจุบันซึ่งก็มีแค่อดีตกับอนาคตนั่นเองครับตรงนี้แพงมากนะครับขอให้ฝึกบ่อยๆเรามาที่เฟสต่อไปครับ Who am I ส่วนนี้จะมาจากหนังสือ A New Earth ครับผมจำได้ผมจะถามคุณผู้ฟังนะครับคุณเป็นใครครับเมื่อกี้ครับความคิดแวบแรกที่มันผุดขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นบ้างคอมเมนต์ได้นะครับหรือจะพูดกับตัวเองก็ได้หรือจะเขียนก็ยิ่งดีคุณเป็นใครเป็นคำถามจริงๆที่ตอบยากนะครับเพราะมันแฝงไปด้วยความรู้สึกของการเป็นปรัชญามากๆเลยคำว่าเราเป็นใครเรามาเริ่มแบบนี้ก่อนครับยังจำเรื่องอีโก้ได้ไหมครับอีโก้ชอบเหลือเกินในการที่จะยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอดีตอนาคตชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จอีโก้ชอบมากเลยที่จะยึดติดกับสิ่งนั้นและตรงนี้แหละครับหากเมื่อกี้ผมถามว่าท่านเป็นใครแล้วความคิดแวบแรกก็คือเราคือประธานบริษัทเราคือผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จเราคือคนรวยหรืออะไรก็ตามนั่นคือภาพสะท้อนว่าอีโก้ยังบงการตัวคิดของเราอยู่ใช่ครับมันคือความจริงครับแต่ถ้าเมื่อกี้ผมถามว่าท่านเป็นใครและท่านรู้สึกว่าก็เป็นคนที่เป็นอยู่หรือบางท่านก็ไม่ตอบอะไรเลยปล่อยให้หัวมันว่างน่าจะเป็นสัญญาณของการอยู่เหนืออีโก้ก็ได้นะครับคือเป็นคำถามที่ตอบยากมากครับคำว่าเราเป็นใครแต่ถ้าตามแบบฉบับของหนังสือ A New Earth ครับถ้าเขาถามว่าเราเป็นใครเราก็คือคนที่กำลังนั่งอยู่ในปัจจุบันนี้เห็นอยู่ได้ยินสัมผัสรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้นี่คือเรานี่คือการไม่ยึดติดกับสิ่งใดครับลึกซึ้งมากเลยแต่อันนี้เป็นการอธิบายในเชิงปรัชญานะครับแต่ในชีวิตจริงเราก็ยังที่จะต้องอธิบายว่าเราทำสิ่งนั้นเราทำสิ่งนี้เรามีความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นก็จะเป็นเชิงของหน้าที่การงานแต่อันนี้จะในเชิงของจิตวิญญาณเรามากันที่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมทุกศาสนาเลยจะเน้นย้ำให้เราฝึกความเป็นอนัตตาหรือการไม่มีตัวตน
การไม่ยึดติดกับตัวตนของตัวเองผมจะอธิบายง่ายที่สุดนะครับอนัตตาหรือการไม่ยึดติดกับตัวเองนี่คือหนทางที่จะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นใครครับด้วยการไม่ยึดติดกับตัวตนคุณผู้ฟังเคยไหมครับเวลาไปอยู่กับวงล้อมหลายๆคนแล้วเราเผลอมายึดติดกับตัวเองสุดท้ายเรามักจะรู้สึกตลอดเลยว่าเหมือนเราไปทำอะไรให้คนรอบข้างไม่พอใจแล้วพวกเขาก็รู้สึกแปลกๆกับเราโดยเฉพาะเมื่อเราโฟกัสแต่ตัวเองนั่นแหละครับการยึดติดกับตัวเองจะก่อให้เกิดสภาวะหรือพลังงานลบแล้วมันส่งต่อผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวเพราะเราสนใจแต่ตัวเองเราไม่ได้สนใจผู้อื่นทีนี้ลองเปลี่ยนเวลาไปอยู่รอบๆผู้คนครับไม่ต้องสนใจตัวเองจะมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็ไม่สำคัญเราสนใจพวกเขาเราอยากรู้เราอยากที่จะเอมพาธีหรือเข้าอกเข้าใจพวกเขาเท่านั้นแหละครับคือการฝึกที่จะไม่ยึดติดในตัวตนและถ้าคุณผู้ฟังลองทำในสิ่งที่ผมพูดก่อนหน้านะครับท่านจะได้มิตรภาพและมิตรไมตรีจิตจากผู้อื่นแต่ทีนี้ในแง่มุมการใช้ชีวิตส่วนตัวล่ะคุณผู้ฟังลองที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งของไม่ยึดติดกับตัวตนหน้าที่การงานหรือแม้แต่ชื่อของตัวเองทุกท่านลองคิดดูครับว่ายากหรือเปล่าเราจะต้องทำอย่างไรอยู่กับปัจจุบันครับนี่คือทางออกที่ดีที่สุดเลยครับที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งใดเอาละครับเรามาที่ข้อต่อไปครับเขาบอกไว้แบบนี้ครับต่อไปนี้คือวิธีการขจัดสภาวะการชอบยึดติดนะครับนี่คือวิธีที่ดีที่สุดครับและเป็นวิธีที่ผมเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันวิธีขจัดความยึดติดในจิตใจก็คือไม่มีวิธีกำจัดครับมีเพียงแค่การสร้างสภาวะเมื่อท่านสร้างสภาวะที่เหมาะสมท่านจะเลิกยึดติดโดยอัตโนมัติเมื่อท่านเลิกยึดติดในตัวเองความยึดติดในทุกสิ่งก็จะค่อยๆจางหายไปและแน่นอนว่าการที่เราจะไม่ยึดติดกับสิ่งใดได้เลยก็คือการอยู่กับปัจจุบันครับเพราะปัจจุบันเหมือนบันไดเลื่อนครับเขามาแล้วเขาก็ไปเรายึดติดกับปัจจุบันไม่ได้นั่นเองเมื่อท่านเลิกยึดติดกับหัวโขนหรือหน้าที่ตำแหน่งอีโก้ก็จะค่อยๆมาลายหายไปหมดสิ้นการกระทำของท่านจะกลายเป็นความสมบูรณ์แบบในตัวมันเองเพราะท่านได้อยู่กับปัจจุบันสมมุติว่าเราจะปีนต้นไม้เพื่อที่จะไปเก็บผลไม้บนยอดแล้วเราสายตาของเราเอาแต่มองผลไม้ผลนั้นที่เราจะไปเก็บสุดท้ายโอกาสที่เราจะหยิบกิ่งไม้แล้วก็พลาดตกลงมามันก็สูงเพราะเราไม่ได้มองทางที่เรากำลังปีนอยู่ณตอนนี้ด้วยซ้ำเห็นไหมครับแต่ถ้าลองเปลี่ยนสนใจการปีนป่ายให้ดีที่สุดแล้วก็จำไว้ในใจว่าเป้าหมายอยู่ตรงนั้นจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าจะปีนต้นไม้ให้ดีที่สุดนี่แหละครับคือการไม่ยึดติดกับเป้าหมายไม่ยึดติดกับตัวตนไม่ยึดติดกับหัวโขนและอีโก้ยึดติดกับปัจจุบันไม่ได้นั่นเองสุดท้ายครับคำแนะนำสั้นๆจากอาจารย์เอ็กฮาร์ท ทอเล่จงสีโรราบในการยึดติดว่าท่านเป็นใครหรือแม้แต่การยึดติดว่าผู้อื่นจะต้องทำกับเราแบบนั้นแบบนี้เขามีตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้จงลองเลิกยึดติดดูฝึกดูครับท่านจะไม่ตายจากการทำในสิ่งนี้แถมท่านจะยังได้ชีวิตอันสุขสงบอันเป็นเป้าหมายสูงสุดในการมีชีวิตของมนุษย์ด้วยเรามากันที่เฟสต่อไปครับ awakening การตื่นรู้ครับข้อนี้จะไม่ยาวแต่ถ้าคุณผู้ฟังทำตามได้ทุกท่านจะค้นพบการตื่นรู้ที่อยู่ภายในของตัวเองและคนที่จะรู้คำตอบนั้นได้ดีที่สุดคือตัวท่านเองครับจุดมุ่งหมายโลกภายในของมนุษย์ก็คือการตื่นรู้การตื่นรู้คือการรู้ความจริงรู้ความต้องการและรู้ว่าชีวิตของเราคืออะไรมันลึกมากครับผมอธิบายเป็นคำพูดผมยังรู้สึกว่ามันยากเลยแต่เอาแบบนี้ครับอย่าแสวงหาความจริงครับและจงปล่อยวางความเชื่อใดๆของท่านแล้วท่านจะตื่นรู้เราอาจจะตีความก็ได้แตกต่างมากเลยจงอย่าแสวงหาความจริงสูงสุดเพราะไม่มีอะไรจริงสูงสุดและจงพร้อมที่จะปล่อยวางความเชื่อของท่านเสมอไม่ยึดติดนั่นเองนั่นแหละครับการตื่นรู้สำหรับแบบฉบับของ Oneness with All Life นะครับ
มีหรือเปล่าที่เราเผลอยึดติดกับว่าเรานับถือในสิ่งนี้เราเชื่อในสิ่งนี้สิ่งนี้คือความจริงสูงสุดนั่นแหละครับอีโก้มันชอบและเมื่อท่านปล่อยให้อีโก้มาครอบงำความเชื่อท่านก็จะตกเป็นทาสของอีโก้ในทันทีซึ่งมันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากครับปัญหาในชีวิตของเราส่วนใหญ่มาจากสิ่งนี้ผมเองก็ไม่รอดเหมือนกันครับเราทุกคนล้วนต้องเจอกับดักนี้ตลอดเวลาดังนั้นครับไม่ว่าเราจะเชื่อในสิ่งใดเราเคารพความแตกต่างและในขณะเดียวกันเราก็พร้อมที่จะปล่อยวางความเชื่อของเราเสมอสิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่วินาทีแรกอาจจะมีความผิดอยู่บ้างก็ได้ครับและถ้ามันมีสิ่งที่ถูกกว่าก็ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนตรงนี้ครับเป็นภาพสะท้อนของการไม่ปล่อยให้อีโก้มาครอบงำและต้องใช้ความถ่อมตัวสูงมากและผมเชื่อว่าทุกท่านฝึกได้ครับเรามาที่ข้อต่อไปนี่คือหนทางการตื่นรู้ครับคุณผู้ฟังจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าอย่ายึดติดกับเป้าหมายความจริงเป็นแบบนี้ครับผมให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงดอกไม้ดอกหนึ่งเป็นดอกไม้ที่คุณคิดว่าสวยมากจะเป็นดอกกุหลาบดอกอัญชันหรือดอกบัวก็ได้ดอกไม้เมื่อมันเกิดขึ้นจากเมล็ดเป็นก้านเล็กๆจนกระทั่งมันกลายเป็นดอกแล้วมันก็บานคำถามก็คือเจ้าดอกไม้มันพยายามที่จะบานหรือว่ามันแค่บานลึกซึ้งมากครับข้อนี้เป็นข้อที่ผมใช้เวลาทำความเข้าใจนานพอสมควรดอกไม้ไม่ได้พยายามที่จะบานมันแค่บานนกไม่ได้พยายามที่จะบินมันก็แค่บินต้นไม้ไม่ได้พยายามที่จะโตมันก็แค่โตตามระยะเวลาของมันมนุษย์ก็เช่นเดียวกันท่านไม่จำเป็นจะต้องพยายามมีความสุขเพราะความสุขเป็นสิ่งที่ท่านควรได้รับอยู่แล้วแต่ตัวเราเองต่างหากที่หาอะไรมาปิดกั้นไม่ให้เราได้รับพลังงานนั้นอาจจะเป็นความเชื่อการยึดติดในตำแหน่งการยึดติดในสิ่งที่เราเชื่อว่ามันมั่นคงนั่นแหละครับคือการปิดกั้นตัวเองจากพลังงานนั้นจะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งครับเป็นหนังสือที่ผมมีโอกาสได้อ่านจาก Untethered Soul ครั้งหนึ่งเมื่อเราเกิดขึ้นมาเป็นเด็กเราจะรู้สึกว่าโลกนี้ทำไมมันสวยงามมันน่าสนใจมันน่าค้นหามากเลยจะเปรียบเสมือนการที่เรายืนอยู่บนทุ่งหญ้ากว้างๆได้รับแสงอาทิตย์ซึ่งแสงอาทิตย์นั่นเองเปรียบเสมือนพลังงานอันสูงส่งแต่แล้ววันหนึ่งเราก็โดนไซโคหรือถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าเราจะต้องมีบ้านมีที่ปักหลักปักฐานเราก็เลยเริ่มสร้างบ้านสร้างกำแพงขึ้นมาเมื่อสร้างกำแพงเสร็จเราก็รู้สึกว่ามันมืดไปเราก็เลยไปเติมแต่งหน้าต่างเติมไปเติมมาเราก็เริ่มเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาสักพักหนึ่งเราก็เริ่มทำให้บ้านของเราใหญ่อยู่อย่างหรูหราแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนจนกระทั่งเราก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมโลกข้างนอกดูไม่ปลอดภัยเลยอยู่ในโลกข้างในของตัวเองดีกว่ารู้สึกปลอดภัยแต่เผอิญครับการอยู่ข้างในนั้นคือการปิดกั้นตัวเองจากการรับพลังงานอันสูงส่งและมันก็ทำให้เรารู้สึกขาดบางอย่างเสมอบางทีเราก็สร้างบ้านสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปิดกั้นพลังงานนั้นโดยไม่รู้ตัวครับคุณผู้ฟังดังนั้นครับท่านไม่จำเป็นจะต้องพยายามมีความสุขไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับความสำเร็จเลยเพราะมันเป็นค่าตั้งต้นที่พวกเราจะได้อยู่แล้วครับเพียงแค่ว่าเราได้สร้างสภาวะให้เหมาะสมเพื่อที่จะเปิดรับพรอันประเสริฐนั้นแล้วหรือยังวิธีแรกครับที่ผมพูดบ่อยมากในคลิปนี้ก็คือการอยู่กับปัจจุบันเอาละครับต่อไปเรามาที่เฟสที่4 inner space เราจะมาอยู่กับปัจจุบันแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับต่อไปนี้ครับเมื่อคุณผู้ฟังเครียดกลัวหรือวิตกกังวลบางครั้งแน่นอนครับมันไม่ง่ายเลยในการที่จะอยู่กับปัจจุบันแบบ100%เพราะบางทีเดี๋ยวเราก็แวบไปอดีตเดี๋ยวก็แวบไปอนาคตบ้างเมื่อใดก็ตามที่เจอสภาวะอยู่กับปัจจุบันไม่ได้ทำตามนี้ครับข้อที่1สัมผัสลมหายใจของท่านหายใจเข้าด้วยท้องให้ท้องป่องแล้วก็เข้าไปลึกๆครับทีนี้เมื่อหายใจลึกสุดปล่อยออกมาแล้วก็เขม่าท้องครับลมหายใจของท่านจะออกมาลึกที่สุดและเมื่อลมหายใจของท่านออกมาลึกท่านจะหายใจกลับเข้าไปได้ลึกยิ่งกว่าเดิมทำตามนี้ครับหายใจด้วยท้องนะครับอย่าหายใจด้วยหน้าอกต่อไปครับวิธีที่2จงสัมผัสกับความเป็นไปในร่างกายของท่านคลาสสิกครับตอนนี้มือของคุณผู้ฟังวางอยู่ตรงไหนครับ
ตอนนี้หากคุณผู้ฟังกำลังนั่งอยู่ลองสังเกตดูครับว่าจริงๆแล้วก้นของเราเนี่ยมันก็มีความหนักอยู่นะครับแต่เราไม่ค่อยได้สังเกตสักเท่าไหร่จนกระทั่งเมื่อเราไปสังเกตก้นของเราเราก็จะรู้สึกหนักก้นขึ้นมาทันทีนี่คือการอยู่กับร่างกายครับต่อไปครับจงสัมผัสอากาศรอบตัวของท่านอากาศตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับจงสัมผัสถึงจังหวะหัวใจของท่านหัวใจของเราเต้นตลอดเวลาแต่ทำไมบางครั้งเราถึงรู้สึกว่ามันไม่ได้เต้นอยู่เลยจนกระทั่งเราเริ่มมาโฟกัสมันเท่านั้นแหละโอ้หัวใจของเราจริงๆก็เต้นแรงเหมือนกันนะเนี่ยเต้นแค่ตรงกลางอกแต่สะเทือนไปถึงขมับสะเทือนไปถึงข้อมือสะเทือนไปถึงน่องสะเทือนไปถึงเท้าสะเทือนไปถึงปลายนิ้วเราจะรับรู้ได้ถึงความมหัศจรรย์นี้ก็ต่อเมื่อเรากลับมาอยู่กับ inner space หรือพื้นที่ว่างภายในของเราเท่านั้นมหัศจรรย์ไหมครับทุกท่านอยู่ดีๆก็มีความสงบโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินอะไรออกไปเลยนี่คือสิ่งที่มหาเศรษฐีหลายคนต้องการนะครับและท่านได้มันมาแล้วสุดท้ายนี่ครับจงสัมผัสถึงปัญญาหรือภูมิปัญญาอันสูงส่งที่กำลังวิ่งอยู่ในตัวท่านเราเรียกสิ่งนั้นว่าพลังชีวิตหรือจิตวิญญาณเมื่อคุณผู้ฟังอยู่กับปัจจุบันมากพอหรือถ้าท่านใดที่นั่งสมาธิบ่อยๆจะสัมผัสถึงสิ่งนี้ได้เร็วจิตวิญญาณครับอธิบายเป็นคำพูดได้ยากเหมือนกันครับเหมือนจะมีจักระมีชี่หรืออะไรก็ตามที่วิ่งอยู่ในตัวเราสิ่งนี้แหละครับดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในตัวเราอันนี้เป็นเคล็ดเขาเรียกว่าเป็นทิปส์ละกันครับเกร็ดความรู้คุณผู้ฟังเคยนึกถึงแอร์บ้านเราไหมครับแอร์คอนดิชันเนอร์เครื่องปรับอากาศแอร์คอนดิชันเนอร์ครับจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเทอร์โมสแตทเป็นตัวปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับที่เราเปิดสมมุติในห้องอากาศร้อน100องศาแต่ถ้าเราตั้งเทอร์โมสแตทแอร์ไว้ที่35เทอร์โมสแตทก็จะปรับให้อากาศในห้องเหลือ35เพราะเราเปิดแอร์ไว้นั่นเองจิตวิญญาณเปรียบเสมือนเทอร์โมสแตทครับหากจิตวิญญาณของเราได้รับการตั้งค่าให้มีค่าพลังที่สูงเราจะดึงดูดหรือเปลี่ยนสิ่งรอบตัวให้เป็นสิ่งที่ดีมันจะทำให้เราเกิดสภาวะความรักความมีเหตุผลความเมตตาความตื่นรู้ความกล้าหาญความเป็นกลางอะไรก็ตามครับที่เป็นความรู้สึกที่ดีแต่ถ้าจิตวิญญาณของเราถูกตั้งเทอร์โมสแตทไว้ในพลังงานด้านลบหรือพลังงานด้านฟอร์สยังจำ power waste force ได้ไหมครับทั้งปีนี้เราจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันบ่อยมากนะครับกลับไปฟังได้นะครับถ้าเทอร์โมสแตทจิตวิญญาณของเราถูกตั้งไว้ที่โซนฟอร์สเราก็จะไปดึงดูดสิ่งลบๆมาและมันก่อให้เราเกิดสภาวะความกลัวความรู้สึกผิดความละอายความหยิ่งทะนงความโลภความปรารถนาอันไม่รู้จักพอนี่คือเทอร์โมสแตทแห่งจิตวิญญาณที่อยู่ด้านฟอร์สครับและทีนี้ครับคุณผู้ฟังทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านทั้งอดีตและตอนนี้ล้วนเกิดขึ้นจากจิตวิญญาณของท่านจิตวิญญาณของท่านนั่นแหละครับดึงดูดมาหากความสัมพันธ์รอบตัวของท่านรู้สึกว่ามันไม่ดีมันไม่ทำให้ท่านมีความสุขเลยจิตวิญญาณของท่านนั่นแหละครับดึงดูดมาหากท่านรู้สึกว่าทำงานแทบตายแต่สภาวะการเงินไม่ดีขึ้นยังยากจนอยู่เลยจิตวิญญาณของท่านครับดึงดูดมาหากท่านรู้สึกว่าเวลามีเท่าไหร่ก็ไม่พอชีวิตนี้ยุ่งเหยิงจะดูแลสุขภาพก็ไม่ได้จะกินอาหารให้ดีก็รู้สึกยากเหลือเกินจิตวิญญาณของท่านนั่นแหละครับที่ดึงดูดสภาวะเหล่านั้นมาและวิธีฝึกจิตวิญญาณครับตั้งแต่วินาทีแรกผมได้บอกเป็นโดยไหนไว้แล้วและผมกำลังฝากคุณผู้ฟังฝึกอยู่ทุกอย่างมีทางออกครับเราสามารถยกระดับจิตวิญญาณได้แต่ถ้าท่านใดที่ฝึกจิตวิญญาณตัวเองเป็นอยู่แล้วโอ้โหอันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านมีเคล็ดวิชาที่เหนือกว่าผมหลายท่านมากบางท่านอาจจะนั่งสมาธิอยู่กับปัจจุบันการเมนทราหรือการกล่าวให้กำลังใจตัวเองสิ่งเหล่านี้ยกระดับจิตวิญญาณได้ทั้งหมดครับหรือแม้แต่การให้โลกนี้มีโอกาสเยอะมากครับอยู่ที่ว่าเรามองอะไรนั่นเองสุดท้ายนี้ครับเรามากันที่ข้อที่5เราพูดถึงการฝึกจิตวิญญาณเราพูดถึงการสร้างความสงบเรามาพูดถึงความสำเร็จแบบจริงๆจังๆกันบ้างครับ your inner purpose
จุดมุ่งหมายแห่งการมีชีวิตคุณผู้ฟังมีเป้าหมายอะไรในชีวิตครับอยากมีเงินอยากมีรถอยากมีบ้านอยากมีหน้าที่การงานหรืออยากสงบอยากมีความสุขอยากจะรักใครสักคนอยากจะตรัสรู้มีทั้ง outer purpose และก็ inner purpose ขอไม่แปลไทยนะครับเรามาเริ่มกันแบบนี้ครับในช่วงก่อนหน้าผมมีโอกาสได้ไปเรียนนะครับแล้วก็พูดคุยกับหลายท่านเลยเกี่ยวกับเรื่องของการมีเป้าหมายชีวิตหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าถ้าเราอยากจะสำเร็จในสิ่งใดเราจะต้องเคี่ยนตีตัวเองเราจะต้องเอาตัวเองไปลำบากสุดๆก่อนถึงจะได้สิ่งนั้นมาคำถามก็คือมันจำเป็นจริงๆหรือเปล่าหรือเราแค่เชื่อว่าความสำเร็จมันจะต้องยากมันจะต้องลำบากขนาดนั้นเรามาดูสิ่งนี้กันท่านไม่จำเป็นต้องเคี่ยนตีให้ตัวเองประสบความสำเร็จเพราะความสำเร็จเป็นของท่านอยู่แล้วอีกรอบหนึ่งนะครับท่านไม่จำเป็นต้องเคี่ยนตีให้ตัวเองประสบความสำเร็จเพราะความสำเร็จเป็นของท่านอยู่แล้วนึกภาพตามนี้นะครับสมมุติเราอยู่ในที่แห่งหนึ่งที่แห่งนั้นคือจิตวิญญาณของเราจิตวิญญาณของเราณที่แห่งนั้นครับจะมีประตูอยู่บานหนึ่งซึ่งจะมีหน้าที่เปิดและปิดเมื่อประตูบานนั้นเปิดพลังงานจากธรรมชาติหรือจักรวาลจะผ่านเข้ามาในจิตวิญญาณของเราได้แต่ถ้าประตูปิดพลังงานนั้นก็จะผ่านเข้ามาไม่ได้เมื่อประตูเปิดแล้วจิตวิญญาณของเราได้รับพลังงานสูงขึ้นสูงขึ้นเราก็จะมีพลังงานที่สูงและเราก็จะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันมาสิ่งที่ดีนั่นเองแต่ถ้าประตูปิดครับพลังงานจากธรรมชาติหรือจักรวาลก็จะผ่านเข้ามาไม่ได้จิตวิญญาณของเราก็จะเกิดสภาวะของการถดถอยลงเรื่อยๆตามระยะเวลาและเราก็จะไปดึงดูดสิ่งที่คล้ายคลึงกับพลังงานของเราหน้าที่ของเราจริงๆก็คือทำให้ประตูนั้นเปิดไว้ครับอย่าเผลอปิดประตูและหลายครั้งเราไปปิดโดยไม่รู้ตัวเปิดประตูไว้ครับเปิดใจอยู่กับปัจจุบันดื่มด่ำสิ่งรอบๆตัวที่เกิดขึ้นในตอนนี้นั่นแหละครับคือการเปิดประตูนั้นและพลังงานจะผ่านเข้ามาเรื่อยๆและท่านจะกลายเป็นดอกไม้ที่ท่านไม่ได้พยายามที่จะบานเพราะการที่มันเบ่งบานคือสิ่งที่เป็นของท่านมาตั้งแต่แรกแล้วครับไม่จำเป็นจะต้องทำให้ตัวเองเจ็บปวดไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับความปรารถนาเพราะทุกสิ่งเป็นของท่านมาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองลึกซึ้งไหมครับข้อนี้เรามาที่ข้อต่อไปกันครับ2มิติแห่งจุดมุ่งหมายในชีวิตของท่านก็คือภายนอกและก็ภายในผมว่าคุณผู้ฟังเองก็มีเป้าหมายกันทุกท่านนะครับเรามาลองแบ่งเป็น2โซนกันภายนอกและภายในเพราะเรายังเป็นมนุษย์เราจะยังต้องใช้ชีวิตอยู่เราต้องทำงานภายในเองเราก็อยากสงบเราอยากมีความสุขภายนอกคือเป้าหมายที่ว่าท่านจะทำอะไรและภายในก็คือแล้วท่านจะต้องมีตัวตนอย่างไรถึงจะทำให้ท่านค้นพบความสุขอิสรภาพหรือแม้แต่ความสงบลองตั้งเป้าหมายเป็น2โซนนี้ดูครับท่านจะทำอะไรและท่านจะมีตัวตนอย่างไรและเมื่อ2สิ่งนี้มันจะต้องเป็นอย่างไรท่านถึงจะบอกว่าชีวิตนี้ประสบความสำเร็จแล้วท่านจะต้องทำอะไรบ้างและท่านจะต้องมีตัวตนแบบไหนบ้างท่านถึงจะบอกว่านี่แหละคือชีวิตในอุดมคติตอบตัวเองให้ได้นะครับเพราะอะไรยิ่งชัดมันจะยิ่งนำพาให้ท่านดึงดูดสิ่งนั้นมาเรือสำเภาที่แล่นเร็วหากมันไร้ท่าที่จะไปเทียบการมีลมก็ไม่ได้ช่วยอะไรทีนี้ครับข้อสุดท้ายครับต่อไปนี้จะเป็น3พฤติกรรมเราพูดถึงโลกภายในเราพูดถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมกันมากแล้วเรามาพูดถึงการกระทำบ้างดีกว่าข้อนี้จะซับซ้อนน้อยสุดครับ The three dimensions of actionหากคุณผู้ฟังคิดไม่ออกว่าอย่างน้อยยังไม่รู้เป้าหมายเลยแต่รู้ว่าอยู่กับปัจจุบันเป็นแล้วก็อยากที่จะทำให้ตัวเองเปิดประตูรับพลังงานเอา3พฤติกรรมนี้ไปใช้ครับแล้วประตูของท่านจะไม่มีทางปิดเลยข้อแรกจงโอบรับทุกประสบการณ์ในชีวิตด้วยความเต็มใจไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรามองว่าดีหรือเรามองว่าแย่ทุกอย่างคือประสบการณ์ชีวิตและทุกประสบการณ์ล้วนมีความหมายเสมออามอร์ฟาตินั่นเองครับทั้งปรัชญาทั้งศาสนาทั้งศาสดาท่านก็ได้สอนสิ่งนี้
จงโอบรับทุกประสบการณ์ของชีวิตยกตัวอย่างสมมติคุณผู้ฟังกำลังขับรถอยู่มอเตอร์เวย์แล้วเผอิญครับยางแตกแน่นอนครับเลือกได้ก็คงไม่มีใครอยากให้รถยางแตกอยู่บนมอเตอร์เวย์แต่ถ้าคุณผู้ฟังมีพฤติกรรมของการ embrace หรือ acceptance การโอบรับสิ่งที่ท่านจะทำก็คือหายใจเข้าถอนหายใจแล้วก็ยางแตกแต่ท่านก็ไม่ได้บ่นท่านก็ไม่ได้ด่าท่านก็ไม่ได้โกรธท่านก็ไม่ได้ไปตำหนิคนข้างๆอะไรท่านก็แค่หยิบอุปกรณ์เปลี่ยนยางแล้วก็ไปเปลี่ยนหรือก็แค่โทรศัพท์เรียกรถมาลากนั่นแหละครับการโอบรับถ้าไม่ได้มองว่ามันดีหรือแย่มันก็แค่เป็นในแบบที่มันเป็นข้อที่2ต่อไปเป็นพฤติกรรมที่2นะครับจงดื่มด่ำ enjoyment ครับดื่มด่ำประสบการณ์ระหว่างการเดินทางให้เป็นเพราะสิ่งนี้จะทำให้ท่านมีความสุขณตอนนั้นเลยแล้วการเดินทางไปสู่จุดหมายจะเป็นพรอันประเสริฐในตัวของมันเองความสุขเปรียบเสมือนพลังงานชั้นสูงครับเมื่อท่านดื่มด่ำกับปัจจุบันดื่มด่ำกับประสบการณ์เป็นพลังงานของท่านจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆและพลังงานนั้นเองก็จะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามาในชีวิตจงดื่มด่ำครับผมจะมีประโยคที่ผมชอบพูดมากซึ่งมันเรียบง่ายครับในยามที่ท่านกินจงกินในยามที่ท่านนอนจงนอนในยามที่ท่านเดินจงเดินในยามที่ท่านเรียนจงเรียนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เต็มที่และท่านจะดื่มด่ำกับสิ่งนั้นเองเวลาที่ท่านคุยกับใครจงคุยกับเขาด้วยความรู้สึกของการจดจ่อในตัวตนของอีกฝ่ายนี่แหละครับการดื่มด่ำและพฤติกรรมที่3ครับพฤติกรรมตัวสุดท้ายจงกระตือรือร้น enthusiasm ครับกระตือรือร้นกับการยึดติดไม่เหมือนกันนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นมากการทำสิ่งใดก็ตามด้วยความมุ่งมั่นและกระตือรือร้นจะทำให้ท่านรู้สึกว่าอยู่กับปัจจุบันและได้ดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาจงทำงานด้วยความกระตือรือร้นจงใช้ชีวิตด้วยความกระตือรือร้นจงนอนด้วยความรู้สึกของผู้กระตือรือร้นที่จะรักษาสุขภาพจงเรียนด้วยความรู้สึกกระตือรือร้นด้วยผู้อยากที่จะยกระดับสติปัญญาของตนจงกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตดังนั้นสุดท้ายแล้วการมีเป้าหมายเป็นสิ่งจำเป็นครับแต่การยึดติดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนี่ก็เป็น3 dimension ที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังนะครับทุกท่านเชื่อไหมครับหนังสือ Oneness with All Life นะครับไม่ได้มีเนื้อหายาวเลยแต่ผมเชื่อว่านี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมสรุปมายาวมากเพราะด้วยความที่เป็นปรัชญาครับเลยต้องใช้การอธิบายให้ทุกท่านเห็นภาพและผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วการตีความของแต่ละท่านจะแตกต่างกันไปไม่มีอะไรถูกที่สุดหรือผิดที่สุดเพราะคนที่รู้สิ่งนั้นมากที่สุดคือตัวท่านครับและวันนี้ครับเป็นเกียรติมากที่ได้มาเล่าหนังสือเล่มนี้ทุกท่านฟังมาเรียนรู้ด้วยกันหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับต้องการเรียนรู้ตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองและกฎความสำเร็จที่ลึกซึ้งมากที่ผมกำลังทำอยู่ทางผู้ร่วมงานกำลังเรียบเรียงมาเราจะนำไปทำลงไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์ครับมีทั้งตำราจิตวิทยาด้วยซึ่งคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน www.thelibrarylearn.com หรือกดปุ่มจอ YouTube Membership และเลือก Premium Content ได้เลยครับและทุกท่านจะไม่ผิดหวังกับสิ่งที่ผู้ร่วมงานและพวกเราสร้างขึ้นกับทุกท่านเพราะสุดท้ายแล้วความรู้กับอิสรภาพคือสิ่งเดียวกันเมื่อท่านได้อิสรภาพจากการรู้หรือการศึกษาท่านจะกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการนั่นคือเหตุผลที่พวกเรามาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับและสุดท้ายนี้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้สิ่งนี้ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับและขอให้จักรวาลคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเรา
ซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่ 2 ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่ 2 หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line @amyours.bkk